พูดถึงความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตอื่นในระบบสุริยะนอกจากโลกหลายคนคงจะนึกถึงดวงจันทร์ยูโรปาดวงจันทร์เอนเซลาดัสหรือว่าดวงจันทร์ไททันแต่ว่าหนึ่งในความเป็นไปได้ของมันกลับอยู่ในสถานที่ที่คาดไม่ถึงชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ในช่วงปลายทศวรรษที่19เราเคยมองว่าดาวศุกร์อาจเป็นสถานที่ที่สิ่งมีชีวิตอาจจะอาศัยอยู่ได้นั่นมาก่อนการมาถึงของการสำรวจอวกาศและการพัฒนากล้องโทรทัศน์ขั้นสูงการสังเกตที่จำกัดทำให้นักดาราศาสตร์บางคนคาดเดาเกี่ยวกับธรรมชาติของดาวศุกร์ด้วยขนาดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับโลกและระยะห่างจากดวงอาทิตย์ที่ใกล้เคียงกันและหลังจากที่นักดาราศาสตร์ได้ทำการสังเกตดาวศุกร์อย่างละเอียดมากขึ้นชั้นบรรยากาศที่หนาทึบนำไปสู่ความเข้าใจได้ว่าดาวศุกร์มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันมากเมื่อเทียบกับโลกและในช่วงปลายทศวรรษที่20การพัฒนาของเทคโนโลยีเรดาร์มันทำให้เราสามารถเจาะเมฆที่หนาทึบของดาวศุกร์ได้ข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นเผยให้เห็นปรากฏการณ์เรือนกระจกที่รุนแรงโดยมีอุณหภูมิมากกว่า475องศาเซลเซียสบนพื้นผิวของดาวเคราะห์ซึ่งนั่นมันสามารถที่จะหลอมละลายตะกั่วได้และการค้นพบนี้มันได้ตอกฝาโลงความคิดที่เชื่อว่าดาวศุกร์มันเป็นสถานที่ที่เอื้ออาศัยสำหรับสิ่งมีชีวิตเรารู้ว่าดาวศุกร์มันมีสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรมีชั้นบรรยากาศที่หนาประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่มีเมฆกรดกัมมันถันและความดันพื้นผิวประมาณ92เท่าของโลกอุณหภูมิที่แทบไม่ต่างจากนรกองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศที่ไม่เอื้ออำนวยสำหรับสิ่งมีชีวิตแต่ว่าถึงอย่างนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเมื่อประมาณหลายพันล้านปีก่อนดาวศุกร์อาจมีความคล้ายคลึงกับโลกดาวเคราะห์ทั้งสองก่อตัวขึ้นจากวัสดุที่คล้ายกันในระบบสุริยะในยุคแรกได้มีการตั้งสมมติฐานว่าดาวศุกร์อาจมีภูมิอากาศที่เย็นกว่ามีความเป็นไปได้ของมหาสมุทรในรูปแบบของเหลวที่อยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์และรวมไปถึงชั้นบรรยากาศที่หนากว่าโลกและปรากฏการณ์เรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากคาร์บอนไดออกไซด์มีส่วนทำให้อุณหภูมิของดาวเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยเมื่อเวลาผ่านไปดาวศุกร์มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สภาวะเรือนกระจกที่กู่ไม่กลับอุณหภูมิของดาวเพิ่มสูงขึ้นเกิดการระเหยของน้ำบนพื้นผิวของดาวศุกร์ส่งผลให้เกิดไอน้ำจำนวนมากล่องลอยสู่ชั้นบรรยากาศไอน้ำเป็นแก๊สเรือนกระจกที่มีศักยภาพมันได้เพิ่มความรุนแรงของปรากฏการณ์เรือนกระจกเกิดวัฏจักรของอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นและอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตลดน้อยลงตามไปด้วยฟอสฟีนเป็นโมเลกุลที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางชีวภาพบนโลกมันเป็นก๊าซที่ไม่มีสีและไวไฟประกอบไปด้วยอะตอมของฟอสฟอรัส1อะตอมและไฮโดรเจน3อะตอมบนโลกฟอสฟีนถูกผลิตขึ้นโดยแบคทีเรียบางชนิดที่ไม่ได้ใช้ออกซิเจนหรือว่ามันถูกผลิตจากกิจกรรมของมนุษย์เช่นกระบวนการทางอุตสาหกรรมหรือว่าการสลายตัวของสารอินทรีย์ในการบำบัดน้ำเสียในระบบชีวภาพฟอสฟีนสามารถมีส่วนร่วมในกระบวนการเมตาบอลิซึมเช่นแบคทีเรียบางชนิดใช้ฟอสฟีนเพื่อให้ได้ฟอสฟอรัสซึ่งเป็นองค์ประกอบจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตและความสำคัญของฟอสฟีนในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกมันได้เกิดขึ้นเมื่อเราได้ตรวจพบฟอสฟีนในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ในปี 2020 การตรวจพบฟอสฟีนบนดาวศุกร์มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากเนื่องจากโมเลกุลมีปฏิกิริยาสูงและไม่เสถียรมันไม่ควรที่จะคงอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงของดาวการค้นพบฟอสฟีนในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ถือเป็นการพัฒนาที่ก้าวล้ำในวงการวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์ในปี 2020 ทีมนักวิจัยที่นำโดยคุณเจนกริฟได้ประกาศการตรวจพบฟอสฟีนโดยใช้การสังเกตจากกล้องโทรทัศน์เจมส์เคิร์กแม็กเวลล์ที่อยู่ในฮาวายและกล้องโทรทัศน์อัลมาที่อยู่ในชิลีการสังเกตเผยให้เห็นว่าการมีอยู่ของลักษณะการดูดกลืนของแสงที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์มันได้ตรงกับสเปกตรัมของก๊าซฟอสฟีน
และการค้นพบครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ เพราะว่าดาวศุกร์ถูกมองว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่ต่างจากนรกด้วยชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และอุณหภูมิพื้นผิวของดาวที่สูงถึง 475 องศาเซลเซียส พวกเขาได้พยายามหาคำอธิบายอื่นๆสำหรับการมีอยู่ของฟอสฟีนในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ เช่น การระเบิดของภูเขาไฟหรือว่าฟ้าผ่า แต่ว่าแหล่งที่มาเหล่านี้มันไม่สามารถอธิบายถึงระดับฟอสฟีนที่เราสามารถสังเกตได้ ความเข้มข้นของฟอสฟีนที่มีอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์มันอยู่ที่ประมาณ 20 ต่อพันล้านส่วน ซึ่งมันค่อนข้างสูง ฟอสฟีนปริมาณมากเหล่านี้มันสามารถอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ได้อย่างไร ฟอสฟีนสามารถผลิตได้โดยแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนบางชนิด มันสามารถพบได้ในสภาพแวดล้อมที่ขาดออกซิเจน เช่น ในหนองน้ำที่ไม่มีออกซิเจน หรือว่าในระบบย่อยอาหารของสัตว์ เมื่อเราพิจารณาถึงความสัมพันธ์นี้กับการค้นพบฟอสฟีนในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ดาวศุกร์มีลักษณะเด่นคือชั้นบรรยากาศที่หนาอุณหภูมิที่สูงและเมฆที่เป็นกรดถึงแม้ว่าการตรวจพบฟอสฟีนเพียงแค่อย่างเดียวมันจะไม่สามารถยืนยันการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตได้แต่ว่ามันก็ได้มีสมมติฐานหลายอย่างเพื่ออธิบายการมีอยู่ของฟอสฟีนกระบวนการทางชีวภาพหนึ่งในสมมติฐานที่น่าสนใจที่สุดเสนอว่าฟอสฟีนบนดาวศุกร์มันอาจถูกผลิตโดยจุลินทรีย์ที่เราไม่รู้จักที่อยู่ในเมฆของดาวศุกร์บนโลกแบคทีเรียที่ไม่ใช่ออกซิเจนบางชนิดพวกมันสามารถผลิตฟอสฟีนที่เป็นผลพลอยได้จากการเผาผลาญมันอาจจะมีความเป็นไปได้ของแบคทีเรียที่มีรูปแบบที่คล้ายกันที่อยู่ในเมฆของดาวศุกร์และมันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่รุนแรงของเมฆและฝนกรดของดาวศุกร์ได้จุลินทรีย์เหล่านี้พวกมันอาจพึ่งพาการสังเคราะห์ทางเคมีซึ่งเป็นกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตได้รับพลังงานจากปฏิกิริยาเคมีมากกว่าแสงอาทิตย์แทนที่พวกมันจะใช้แสงแดดในการสังเคราะห์แสงพวกมันอาจจะใช้ประโยชน์จากปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้องกับสารประกอบกัมมันถันหรือว่าสารอื่นๆที่มีอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์และการผลิตฟอสฟีนมันเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการเผาผลาญของจุลินทรีย์เหล่านี้ซึ่งนั่นมันสามารถอธิบายถึงระดับก๊าซฟอสฟีนที่เราสามารถสังเกตได้เหนือพื้นผิวของดาวศุกร์ประมาณ50 กิโลเมตรอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศมันแตกต่างจากอุณหภูมิของพื้นผิวอย่างเห็นได้ชัดที่ระดับความสูงนี้อุณหภูมิจะลดลงอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์อยู่ที่ประมาณ75 ถึง 100 องศาเซลเซียสถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างร้อนตามมาตรฐานของโลกแต่ก็เย็นกว่ามากเมื่อเทียบกับอุณหภูมิของพื้นผิวของดาวสิ่งมีชีวิตทั่วไปที่เราได้รู้จักบนโลกมันไม่สามารถทนต่ออุณหภูมิประมาณ75 ถึง 100 องศาเซลเซียสได้แต่ว่ามันก็ได้มีสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเข้ากับความร้อนที่สูงได้เช่นแบคทีเรียที่ชอบความร้อนบางชนิดพวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในอุณหภูมิประมาณ 60 ถึง 80 องศาเซลเซียสสิ่งมีชีวิตที่ชื่นชอบความร้อนเหล่านี้มันจะมีการปรับตัวเฉพาะเพื่อปกป้องโครงสร้างเซลล์และเอนไซม์ของพวกมันจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุณหภูมิที่สูงแต่ว่าสภาวะบนดาวศุกร์อุณหภูมิมันสูงมากรวมไปถึงความกดดันที่สูงและสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดก่อให้เกิดความท้าทายอย่างมากในการที่จะมีชีวิตรอดกระบวนการธรณีเคมีมันเป็นไปได้ว่าฟอสฟีนของดาวศุกร์มันมีต้นกำเนิดที่ไม่ใช่ชีวภาพปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศหรือว่าพื้นผิวของดาวเคราะห์อาจก่อให้เกิดฟอสฟีนขึ้นมาได้เช่นปฏิกิริยาระหว่างกรดซัลฟิวริกและแร่ธาตุมันสามารถสร้างฟอสฟีนที่เป็นผลพลอยได้หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเคมีฟอสฟีนสามารถเกิดขึ้นจากกระบวนการโฟโตเคมีคอลเมื่อรังสีอัลตราไวโอเลตทำปฏิกิริยากับสารประกอบบางชนิดที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์แสงแดดมันสามารถสลายกรดซัลฟิวริกหรือว่าสารประกอบอื่นๆได้ส่งผลให้มันได้ปลดปล่อยฟอสฟีนออกมาทฤษฎีนี้เสนอว่า
การแผ่รังสีพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์มันสามารถสร้างฟอสฟิเนชันบรรยากาศของดาวศุกร์ได้